ท่านนี้ครับเขาบอกว่าโดนยิงแล้วไม่เข้าอ้าวใช่ครับเราเปรียบเทียบในยุคสมัยก็คือ2484ครับก็คือยุคขุนพันธ์นั่นเอง โอ้ใช่ใช่สาธุจริงเหรอใช่ครับอันนี้ครับอันนี้ถ้าเป็นผ้ายันที่เขาใส่ในเดี๋ยวไหว้ได้ไหมสงครามครับนี่ครับและนี่ก็คือภาพแกะสลักหินน้ำหนัก 60 ตันนะฮะที่แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ขัดขวางการยกพลขึ้นบกของทหารญี่ปุ่นนะฮะกระทำการปกป้องบ้านเมืองโดยวีรชนที่สร้างวีรกรรมเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2484 นะฮะทุกคนครับและในอุทยานประวัติศาสตร์นั้นก็จะมีการจัดแสดงสิ่งของต่างๆแล้วก็อาคารสถานที่ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงเอาไว้ด้วยนะฮะในวันที่ 8 ธันวานั้นผมบอกเลยว่าที่นี่คงจะมีเหตุการณ์ที่แบบตึงเครียดสุดๆเลยนะฮะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่จัดแสดงไว้อย่างดีเลยครับบรรยากาศดีรับลมทะเลทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอ่าวมะนาวและฝั่งอ่าวประจวบเลยนะฮะมากันฮะเรามาดูประวัติศาสตร์ของกองบิน 5ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2กันดีกว่าฮะคำว่าประวัติศาสตร์อย่าเพิ่งเบื่อปิดกันไปนะฮะไปดูกันครับมากันครับอันเนี้ยจะกดออกอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกอยู่กับผมก่อนเรามาดูกันดีกว่าฮะสนุกนะครับสนุกจริงๆที่นี่มีค่าบำรุงรักษานิดหน่อยนะฮะค่าเข้าชมผู้ใหญ่40 บาทเด็ก20 บาทฝรั่งตามที่เห็นป้ายเลยนะฮะถ่ายคลิปได้ไหมได้ครับถ่ายได้ครับถ่ายได้ทั้งหมดเลยครับขอบคุณค่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอก่อนแล้วผมจะอธิบายตามจุดนะครับค่ะพอเราเข้ามาเริ่มแรกเราจะต้องเข้ามาชมวิดีทัศน์ที่ห้องนี้ก่อนนะฮะก่อนที่เราจะออกไปสำรวจยังจุดต่างๆภายในกองบิน 5นี้นะฮะส่วนวิดีทัศน์นั้นมีอะไรบ้างผมให้ทุกคนมาดูกันเองนะครับถ้าอยากรู้ว่าวิดีทัศน์มีอะไรกันบ้างเก็บไว้เป็นความลับให้มาชมกันเองได้นะสถานที่แห่งนี้เลยด้านนู้นจะเป็น42แผ่นป้ายครับที่วางเรียงขึ้นมาก็คือ42ชีวิตนั่นเองรายชื่อทั้งหมดจะอยู่ตรงนั้นครับก็คือตรงที่เป็นกลมๆใช่ครับผมจะเป็นรายชื่อของ42ชีวิตครับใช่ครับเดี๋ยวผมพาไปชมอาคาร3เดี๋ยวผมไปเริ่มอธิบายตรงนี้คืออาคารอะไรก่อนหน้านี้มันจะเป็นที่พักของผู้การครับในสมัยนั้นครับตอนที่เกิดสงครามนั่นเองครับแต่ตอนนี้ครับได้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วครับอ๋อโอเคแนะนำกันสวยดีเนาะสีสวยเมื่อก่อนครับเป็นบ้านยกสูงครับแต่เดี๋ยวนี้ครับเราทำด้านล่างเพิ่มมานั่นเองได้ใช้ประโยชน์ครับส่วนมากจะเป็นไม้100 ปีแล้วบางไม้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับเปลี่ยนเป็นใหม่นั่นเองแต่บันไดครับยืนยันว่าบันได100 ปีแน่นอนพี่จะทำเขาพังไหมเนี่ยตัวใหญ่เยอะแล้วพี่ขอถอดรองเท้าหน่อยค่ะปึ๊บว้าวเย็นเปิดแอร์ไว้นะขอบคุณประตูก็ตอนที่ดูวิดีโอผมวิ่งมาเปิดขอบคุณมากนี่คืออะไรอ่ะเริ่มอาคารนี้ครับมีทำบันไดที่เราใช้ครับเป็นบันไดเก่าเลยโอ้100 กว่าปีแล้วนั่นเองครับซึ่งถ้าเป็นจริงๆครับอาคารนี้ครับก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. ครับ2465ครับซึ่งตอนนี้65ครับ101 ปี101 ปีนะครับใช่ครับก็คือบ้านหลังนี้เป็นโบราณสถานใช่ครับผมอันนี้จะมีคนดูแลอาคารนี้ตลอดเวลาส่งคนต้องรักษาไว้ใช่ครับมาเริ่มจากภาพแรกก่อนภาพแรกครับจะเป็นเช้าตอนตี 4ครับที่ทหารบุกเข้ามาในไทยนั่นเองต้องมองใกล้ๆหน่อยครับมันจะเห็นเป็นเขาครับเป็นเขาของนั่นเองเฮ้ยเห็นแล้วใช่ครับก็คือเขานั่นเองเจ๋งครับโดยทหารครับที่เขานั่งมาครับจริงๆแล้วครับทหารญี่ปุ่นครับนำเรือมาทั้งหมด33 ลำครับนำเรือ33 ลำครับเขาได้ขึ้นครับชุมพรครับสุราษฎร์ครับประจวบคีรีขันธ์ครับและอีกหลายๆที่นั่นเองครับเพื่อแต่เขามาบุกประจวบครับเพียงแค่3 ลำเท่านั้นครับโดยเพื่อแค่จะผ่านไปพม่าหรือมาเลเซียนั่นเองครับไปรบนั่นเองครับผมโดย3 ลำนี้ครับเขาขนทหารมาครับทหารที่อยู่บนเรือทั้งหมด 2,100 คนเยอะมากรถครับบรรทุกอีก50 คันม้า50 ตัวครับโอ้ my god รถถัง10 คันครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์6 คันนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเรารวมคนบนม้าครับบนรถด้วยแล้วครับก็คือประมาณ3,000 กว่าคนนั่นเองครับ
ซึ่งเรามาเปรียบเทียบกับทหารไทยบ้างครับ เยอะมา นี่ ก เลยครับทหารไทยครับมี140 นายครับ โอ้ แต่ในนี้เขาจะเขียน160 นายเพราะว่าเป็นครอบครัวทหารอยู่ในนี้ด้วย ใช่ใช่ เลยรวมไปด้วยครับเป็น ค่ะ 160 นายครับ ซึ่งในสมัยนั้นครับเครื่องบินครับ เรามีทั้งหมด9 ลำ โอ้ตาย ใช่ครับ แต่ใช้ได้จริงๆเพียงแค่5 ลำเท่านั้นครับ ซึ่งผู้การครับได้สั่งการจากที่นี่แหละครับสั่งการว่าให้ทั้ง5 ลำนี้ขึ้นครับ แต่ขึ้นได้จริงๆเพียงแค่1 ลำเท่านั้น ก็คือเมื่อกี้ที่ชี้ ใช่ ว่า ครับ ท่าน ที่ นั้น เราชมไปครับเมื่อกี้นี้ก็คือที่เหลือโดนสอยตกหรือยิงตกหมดนั่นเองครับผม ค่ะ เท่ากับเราต้องสู้1 ต่อ โหเก่งมากอะค่ะ ใช่ครับมาต่อมาระเบิดครับนี่จะเป็นระเบิดครับของประเทศญี่ปุ่นครับจะมีทั้งหมด2 แบบครับเป็นแบบดึงสลักทั้งคู่เลยดึงด้านบนครับกับดึงด้านล่างครับ ซึ่งจะเป็นไทย97กับไทย98ครับซึ่งกองบิน5ครับได้ทดลองความรุนแรงของระเบิดครับด้วยการเอาระเบิดมาปาใส่กำแพงครับผม เดี๋ยว กำแพงเลย ทะลุเลยอะ ใช่ครับ97จะแรงมาก คืออะไร 98จะไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่แบบ ใช่ครับ ทะลุแบบกำแพงอีก ต่ออันนี้นะครับอันนี้จะเป็นแผ่นเหล็กครับแผ่นเหล็กหนาเราได้เอามาสูงครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2ครับมาลองยิงดูนั่นเอง ถ้าเกิดเปรียบเทียบครับสมัยนั้นก็9 มม โอ้ย น่าจะแรงที่สุดเพราะมันทะลุเลย ทะลุหมด ใช่ครับ จ ผ ง มซึ่งสมัยนี้ครับกระสุนที่แรงที่สุดน่าจะเป็นกระสุนกระปัวทู่เวลาเรายิงครับมันจะบานออกหรือบิดออกนั่นเองครับ ทุกคนครับตรงนี้ผมอยากจะให้ทุกคนจับตาดูดีๆนะฮะว่าขนาดแผ่นเหล็กหนาๆอย่างนี้โดนกระสุนเข้าไปยังทะลุเป็นรูเลยนะฮะแต่เดี๋ยวข้างบนมีอะไรที่เรียกว่าเด็ดสุดๆให้ดูกันอีกอย่างหนึ่งนะฮะไปกันครับ นะครับเดี๋ยวเชิญด้านบนครับท่านนี้ครับเขาบอกว่าโดนยิงแล้วไม่เข้า อ้าว ใช่ครับ ทำไมล่ะ ชื่อพลชิน ผมจำไม่ค่อยได้ครับแต่ชื่อพลชินแน่นอนครับท่านนี้ โอ้ ตอนที่เขาใส่ครับถ้าเราเปรียบเทียบในยุคสมัยก็คือ2484ครับก็คือยุคขุนพันธ์นั่นเอง โอ้ ครับ ใช่ใช่ ท่านนี้ครับเล่นมนต์ครับเดี๋ยวผม สาธุ เดี๋ยวผมยกอันนี้ เฮ้ยจริงเหรอ ใช่ครับอันนี้ครับ จริงเหรอ ถ้าเป็นผ้ายันที่เขาใส่ใน เดี๋ยวไหว้ได้ไหม สงครามครับอันนี้ครับท่านโดนยิงยังไม่เข้าเลย โอ้ ครับในสมัยนั้นเพื่อนผมก็บอกเขาว่าโดนยิงไม่เข้า ซึ่งเขาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ5 ปีที่แล้วครับด้วยอายุ100 กว่าปี โอ้โหอายุยืนมาก ใช่ครับนะครับลูกเขาอยู่ด้านนู้นเลย ตรงไหนนะคะ นะครับด้านนี้เลยเนี่ยที่โชว์ อ๋อ นี่ใช่ไหมแอบค่ะ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะคะ ทุกคนครับมาดูกันใกล้ๆครับและนี่ก็คือรูปของท่านเจ้าของเสื้อและเสื้อยันที่ถูกยิงไม่เข้านะฮะนั่นน่าจะเป็นรอยกระสุนที่ไม่เข้านะฮะ ต่อมาครับข้อมูลของรถปืนครับอันนี้ครับเป็นปืนกระบอกจริงครับที่ใช้งานในสงครามโลกครั้งที่ 2ครับกระบอกจริงเลยเรามาปักครับเพื่อเป็นเกียรติประวัติครับกับ42 ท่านที่เสียชีวิตไปนั่นเองครับผมด้านหลังครับจะเป็นทรายหรือว่าทิศนั่นเองครับ2 ลูกหลังครับจะเป็นของนักบินครับที่เสียชีวิตจากเครื่องนั่นเองครับผมส่วนนี้ครับจะเป็นของนักเรียนครับลูกเสือที่อายุ13 โอ้ ใช่เคยได้ยิน ยุวชนนั่นเองครับ เยาวชนทหาร ท่านเสียเพราะโดยการนำข้าวครับกับอาหารครับแล้วก็กระสุนครับไปแจกจ่ายให้ทหาร อ๋อ และโดนยิงนั่นเองครับ อืม ส่วนด้านหน้าครับ3 ลูกนี้จะเป็นของทหารทั้งหมดนั่นเองครับ ค่ะอ๋อ ส่วนลูกนี้จะเป็นจุดแรกเลยที่เราเริ่มยิงเลยก็คือของโบราณเลยครับ สาธุ ต่อไปครับอันนี้นะครับหรือทหาร ค่ะ อันนี้ครับคือทหารครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ทหารจำนี่คือกล้า ใช่ครับหนึ่งจริงๆเป็นหน้าตาอย่างนี้ห อันนี้คือให้ น้าตาจริงๆครับ เรามอบให้ยังไงอะคะอย่างนี้ ก็คือติดปลายธงครับที่ครับเจ็ดนี่จะอยู่บนปลายธงนั่นเองครับ ซึ่งปลายธงครับจะเป็นทองคำบริสุทธิ์ครับ และจะมีพระเกศาครับหรือเส้นผมพระเจ้าอยู่หัวอยู่ด้วยนั่นเองครับ ตรงนี้จะอยู่ในห้องการตลอดเวลา เวลาเราจะใช้ครับพิธีการอะไรก็แล้วแต่ครับ ต้องใช้กองกำลังเกียรติยศไปรับมาเท่านั้นครับถึงจะมาใช้ได้ครับ เพิ่งทราบกันนี่ ใช่ครับ ถ้าเปรียบเป็นหัวใจของกองบินนี้ก็คือธงตัวนี้ครับห้ามหาย และนี่ก็คือธงชัยเฉลิมพลของกองบิน จะเป็นพลาสติกด้านล่างครับที่เราใช้โปรแกรมครับให้มันสว่างขึ้นนั่นเอง เมื่อกี้ตี 4เนาะ อัน ใช่ นี้ ครับ นี่เราก็จากภาพจากด้านล่างอะ ค่ะ มันทำให้สว่างขึ้นนั่นเองให้เราเห็นได้ชัดครับ ค่ะ อันนี้ครับโดยการบุกครับจอดอยู่หลังเขาครับ แล้วก็ด้วยการบุกครับนำเรือเล็กครับบุกเข้ามานั่นเองลำเลียงคนเข้ามาครับเรือเล็กครับซึ่งนั่งไม่เกิน10 กว่าคนนั่นเองครับผมขึ้นมาครับ จุดแรกที่เริ่มยิงเลยคือเขาวัวตาเหล็กครับผมก็คือจุดนี้เลย จริงๆแล้วครับเราจะไม่ยิงก็ได้ครับ เราจะไม่สู้รบก็ได้ครับ แต่ทหารไทยครับ
ไม่สามารถให้ใครลุกล้ำเข้ามาได้นั่นเองถึงจะเป็นพันธมิตรเราไม่สามารถให้ลุกล้ำเข้ามาในเขตเราได้ครับผมจึงเริ่มยิงนั่นเองครับผม ทำไมจะพี่ถามนิดนึงทำไมเขารู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ตรงนี้ เขารู้ครับเพราะทหารญี่ปุ่นครับ เราซื้อเครื่องบินจากเขาแล้วก็ทหารญี่ปุ่นครับมาสอนบินที่นี่ครับ อ๋อ ก็เลยรู้ภูมิ ใช่ครับ ภูมิประเทศเราทั้งหมด ใช่รู้ทั้งหมด ถึงได้มาได้ ใช่ ถูก ครับ ต้อง ซึ่งที่เราต่อสู้เพราะว่าเราไม่อยากให้เขามาใช้เข้ามาในเขตค่ายทหารเราแล้วก็ใช้สอยของเรานั่นเอง ผู้การในสมัยนั้นก็เลยสั่งเผาทั้งหมดเลยครับ โอ้ดี ดูว่าสู้ไม่ได้ครับสั่งเผาทั้งหมดแล้วก็หนีขึ้นไปบนเขาครับ อืม ครับ ถูก อ่า โอเค เข้าใจละยังสงสัยว่ารู้ได้ไง จริงๆเราเป็นพันธมิตรกันครับจะไม่ยิงกันก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็อุกอาจไปหน่อยนะ เดี๋ยวก็มา อันนี้ครับคือห้อง33 ชั่วโมงครับที่เราต่อสู้กับเขาครับวนตั้งแต่ตี 4นะครับบนเข็มนาฬิกาครับช่วงนี้เลย โอ้แล้วเราหันไปทางไหนบ้าง ใช่ครับดูปืนนะครับปืนของประเทศไทยครับนี่เลยมีทั้งหมด อ๋อ 3 แบบครับ อย่างที่ผมบอกไปครับคือปืนกลของประเทศไทยครับมีทั้งหมด8กระบอกครับคือปืนกลหนักครับ อันนี้เลย6กระบอกครับปืนกลเบาครับ2กระบอก แล้วก็ปืนยาวแบบ66อีก100กระบอกนั่นเอง ยิงได้ทีละนัด ใช่ครับมันเสียเวลามากน่าจะยิงครับ แต่จริงๆแล้วครับเราไม่ได้ฆ่าทหารญี่ปุ่นด้วยการยิงครับ เราฆ่าด้วยปลายปืนนั่นเองครับ โอ้ โดยเพราะนี่เลย แปลว่าเป็นปะทะแบบตัวใกล้ๆมาก ใช่ครับเพราะว่าเขาบุกช่วงมาตอนตี 4 1 ค่ะ โดยลำเลียงเรือเล็กครับ ซึ่งเรือเล็กมีไม่กี่คนอยู่แล้ว อืม เราทยอยหลบครับ ส่วนตรงนี้นั่นก็จะเป็นการกล่าวถึงวิรกรรมของเครื่องฮอค3ที่ได้เล่าไว้ในคราวที่แล้วนะฮะที่ต้องนำเครื่องขึ้นแต่เราสามารถขึ้นได้เพียงแค่1เครื่องเท่านั้นนอกนั้นเราเกิดการสูญเสียเป็นอย่างมากเลยนะครับมีการพลีชีพบนรันเวย์และในโรงเก็บกันเลยทีเดียวส่วน 3,000 เมตรสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องราวของร้อยตำรวจโทสงบพรหมมานนท์ที่เดินทางมาจากตัวเมืองเพื่อมาแจ้งข่าวแก่ทางกองบินทราบว่าตอนนี้ญี่ปุ่นได้บุกที่โรงพักในเมืองแล้วท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสมาจากการสู้รบสุดท้ายท่านก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อได้แจ้งข่าวให้กับทางกองบินทราบแล้วนะฮะและนี่ก็คือรูปปั้นของนาวาตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสายผู้บังคับการกองบินเมื่อครั้งที่ญี่ปุ่นบุกมายังกองบิน5นะฮะและนี่ก็คืออนุสาวรีย์ที่แสดงถึงความกล้าหาญของเหล่าทหารหารและครอบครัวในครั้งที่เราเข้าสู่วิกฤตการณ์สงครามโลกครั้งที่2นั่นเองนะฮะตรงนี้นั่นก็เป็นพิพิธภัณฑ์อีกที่หนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ปิดปรับปรุงอาคารนี้อยู่และบริเวณนี้นั้นก็จะมีป้ายรายชื่อทั้ง42รายชื่อของผู้กล้าหาญที่พลีชีพในวันนั้นนะครับและใกล้ๆกันก็มีศาลของวีรชนอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าในวันที่เกิดเหตุการณ์นั้นมีการพลีชีพและสละชีพของผู้กล้าก็ทางกองบินก็ได้มีการนำศพของผู้กล้ามาหลบอยู่บริเวณหลุมหลบภัย2แห่งหรือหลายแห่งผมก็จำไม่ได้นะครับแต่ตรงนี้เป็นหลุมหลบภัยแล้วได้นำร่างของผู้พลีชีพมากลบไว้ก่อนจนเหตุการณ์สงบลงจึงได้นำมาประกอบพิธีกรรมเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ผู้กล้าหาญต่อไปนะครับนี่เลยประเทศไทยของเรากว่าจะมีวันนี้มาได้นั้นเราต้องแลกด้วยความกล้าหาญของทั้งพลเรือนตำรวจและทหารนะฮะไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่จะกล้าหาญชันชัยอยู่เพียงผู้เดียวได้แต่เรากล้าหาญร่วมกันเราจึงมีชาติไทยในวันนี้คนไทยเราถ้าสามัคคีกันเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะเราเรียกว่าเรามองหาจุดร่วมสงวนจุดต่างแต่เราก็เคารพในความคิดต่างแต่เราก็ยังมีสิ่งเดียวที่เรายังรักนั่นก็คือชาติไทยของเรานั่นเองนะฮะทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะฮะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกคนชมมาถึงณจุดนี้เลยนะฮะแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะฝากด้วยนะครับฝากด้วยช่องจะได้โตสักทีนะฮะขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ